Good morning, everyone. Welcome to Knowing God 311. สวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนมาเรียนพระคัมภีร์วันนี้รู้จักพระเจ้าครั้งที่311 This is Dr. แทนทิหาชัย speaking นี่นายแพทย์สิริพลตันติหาชัยพูด Thank you for study the Bible with us today in the Facebook ขอบคุณมากที่มาเรียนพระคัมภีร์กับเราใน Facebook Today is Saturday February 23 2019 วันนี้วันเสาร์ที่23กุมภาพันธ์2019 So the topic today is should Christian free from persecutions for their faith Matthew chapter 10 verse 21 to 23หัวข้อวันนี้คือชาวคริสเตียนควรที่จะหลบหนีจากการถูกทำร้ายของความเชื่อของเขาหรือไม่อันนี้มัทธิวบทที่10ข้อ21ถึงข้อ23 So Matthew chapter 10 begin with Jesus appointed the 12 apostles among the disciples and sent them out to minister especially to the lost sheep of the Israel โอเคมัทธิวบทที่10เริ่มต้นจากองค์พระเยซูทรงเลือกอัครทูต12คนจากเหล่าสาวกทั้งหลายเพื่อส่งเขาทั้งหลายให้ออกไปเพื่อรับใช้ลูกแกะที่หลงทางของอิสราเอลโดยเฉพาะโอเค Now that is to proclaim to the Israelite that the kingdom of heaven is at hand อันนี้เพื่อว่าจะประกาศเกี่ยวกับชาวอิสราเอลว่าอาณาจักรของสวรรค์ได้มาถึงหรือว่าอยู่ใกล้กับมือของเขาแล้ว All of the apostles have the credential ability the power the same as Jesus had and อันนี้อัครทูตทั้งหลายเนี่ยมีหลักฐานอ้างอิงแล้วก็มีความสามารถพลังอำนาจเช่นเดียวกันกับองค์พระเยซู and that is they're able to heal the sick they're able to raise the dead and they're able to clean the leper and can cast out the demon four thing โอเคอันนี้เป็นคุณสมบัติว่าเขาสามารถจะเยียวยารักษาคนป่วยอันที่1อันที่2ทำให้คนตายฟื้นขึ้นมาได้อันที่3รักษาคนโรคเรื้อนให้หายได้อันที่4ขับผีออกจากผู้ที่ถูกผีสิง so however this is Jesus reminding them that they have received the power from Jesus freely, so they are not to charge for their service. And in other words, they take care of the people free. Okay? ในเวลาเดียวกันองค์พระเยซูเตือนเขาว่าเธอจงรักษาให้เขาเปล่าๆเพราะว่าพวกเธอเองเนี่ยทั้งหลายได้รับพลังอำนาจมาฟรีๆด้วยเหตุนี้จงให้เขาเปล่าๆเช่นเดียวกัน Okay? Now, last week we start at verse 16 when Jesus said I am sending you out as a sheep in the midst of the wolf so be wise like a serpent but innocent like dove that is Matthew chapter 10 verse 16 บอกว่าอาทิตย์ที่แล้วเราเรียนคำนี้บอกจากมัทธิวบทที่10ข้อ16บอกว่าดูเถิดเราจะส่งท่านทั้งหลายนี่ออกไปเหมือนกับลูกแกะในฝูงของสุนัขป่าด้วยเหตุนี้พวกท่านจะต้องมีความเฉลียวฉลาดเหมือนกับงูนะแล้วก็แต่ว่าไร้เดียงสาเหมือนกับนกพิราบ so he said but beware of the men and they will hand you over to the court and scourge you in their synagogue ให้จงระวังตัวเพราะว่าผู้คนเหล่านี้ก็จะจับตัวเธอไปขึ้นศาลแล้วเฆี่ยนตีท่านในธรรมศาลาOkay, and you will even be brought before the king and the governor for my sake as a testimony to them and to the to the Gentile บอกว่าไม่เพียงแค่นั้นท่านจะถูกนำตัวไปพบกับบรรดาผู้ว่าราชการหรือว่ากษัตริย์ในฐานะเป็นพยานแก่พวกเขาหรือว่าเป็นสำหรับคนต่างชาติ The Gentile is you and me Gentile ว่าคนต่างชาติคือเธอกับเราโอเค now and he said but when they deliver up you up be not anxious how to speak okay for it shall be given to you in the hour that you shall speak บอกว่าในยามที่เธอถูกจับกุมแล้วจงอย่าวิตกอย่ากลัวว่าเธอจะต้องพูดอะไรเพราะว่าในยามนั้นพระเจ้าจะประทานคำพูดให้แก่ท่าน for it's not you that speak but the spirit of the Father that speak in youบอกว่าทั้งนี้เพราะว่าไม่ใช่เธอเองเป็นคนพูดแต่พระบิดาซึ่งอยู่ในตัวของท่านนี้แหละเป็นคนพูด
that is a good word อันนี้เป็นคำพูดที่ดี now that bring us to the lesson today is Matthew 21 okay อันนี้นำเรามาสู่การเรียนของวันนี้คือ Matthew บทที่21 so listen very carefully okay ฟังให้ดีๆ if you not listen carefully you will confuse ถ้าเธอไม่ฟังให้ดีเธอจะสับสน okay Matthew 10:21 it said brother will betray brother to death and the father to his child and the children will raise up against parents and cause them to be put to death แมทธิวบทที่10ข้อ21องค์พระเยซูได้เตือนคนลูกสาวกของพระองค์ว่าพี่น้องเนี่ยจะทรยศต่อกันจนถึงตายพ่อจะทรยศต่อลูกลูกจะกบฏต่อต้านต่อแม่และเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขาเนี่ยถึงความตาย so the coming of the Lord Jesus Christ into this world divide men is not united men การมาขององค์พระเยซูบนโลกเนี่ยทำให้ความแตกแยกระหว่างมนุษย์ไม่ได้ทำให้เป็นหนึ่งอันเดียวกันโอเค so when one person in the family accept Jesus Christ and another family member does not then it will have a division อันนี้มาพูดถึงผู้ใดในครอบครัวเชื่อหรือว่ารับองค์พระเยซูแต่คนอื่นๆในครอบครัวไม่มีความเชื่อในพระองค์สถานการณ์เช่นนี้จะก่อเกิดให้การแตกแยกในครอบครัวโอเค this is clear อันนี้มันแจ่มแจ้งโอเค now in Matthew chapter 10 verse 34 to 36 you can also find in Luke โอเคand Jesus said อันนี้ในมัทธิวบทที่10ข้อ34ถึง36หรือว่าเธอจะดูในลูกบท12ข้อ51 53องค์พระเยซูพูดว่า Jesus said do not think that I came to bring peace on the earth I do not come to bring peace but sword โอเคบอกว่าจงอย่าคิดว่าเรานำความสงบสุขมาให้กับพวกท่านในโลกนี้เราไม่ได้นำความสงบสุขมาให้แต่เรานำดาบมาให้ดาบ sword is mean you're gonna fight to death อันนี้หมายว่าดาบนี้เราจะต่อสู้กันจนถึงตายแบบนี้นะAnd then he said, I quote Micah chapter 6 verse 7 verse 6 saying แล้วองค์พระเยซูก็อ้างคำพูดของมีราบทที่7ข้อที่6ว่า For I came to set a man against the father and daughter against the mother and daughter-in-law against the mother-in-law เพราะว่าเรามานี่เนี่ยการมาของเราคือเมื่อทำให้ชายหนุ่มขัดแย้งกับพ่อของเขาแล้วทำให้ลูกสาวขัดแย้งกับแม่ลูกสะใภ้ขัดแย้งกับแม่ของสามีเขาเรียกว่าแม่ยายใช่ไหมพวกเธอเรียกแม่ยาย and then and the man's enemy will be the member of his household แล้วศัตรูเขาเนี่ยจะเป็นคนในครอบครัวของเขาเองนะLook at 1 Corinthians chapter 1 verse 18 ดูในโครินเธียนเล่มที่1บทที่1ข้อที่18 Paul said For the word of the cross is foolishness to those who are perishing but to us who are being saved it is the power of God เปาโลบอกว่าสำหรับคนที่พินาศคนที่ไม่เชื่อในองค์พระเยซูคนเหล่านั้นเรื่องราวของไม้กางเขนเป็นเรื่องที่โง่เขลาแต่สำหรับเราที่ได้รับการรอดจากพระเจ้าไม้กางเขนขององค์พระเยซูคือฤทธิเดชขององค์ของพระเจ้าซึ่งนำให้เราฟื้นขึ้นมาจากความตายวิญญาณที่ตายฟื้นขึ้นมาโอเคนี่คำพูดของพระเจ้า so it is a clear distinction between the believing system and the non-believing for believer and non-believer unbeliever เป็นสิ่งที่แตกต่างที่แจ่มแจ้งระหว่างระบบความเชื่อของคนที่เชื่อในพระเจ้ากับคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้าโอเค so for the unbeliever the cross of Christ to them is a joke okay or is foolish is garbage okay but to the believer the cross of Christ is a power of God onto our salvation okay สำหรับผู้ที่ไม่เชื่อในพระเจ้าไม้กางเขนขององค์พระเยซูนั้นสำหรับเขาเป็นสิ่งที่น่าหัวเราะเป็นเรื่องที่โง่เขลาเบาปัญญาอันนี้แต่สำหรับเราผู้ที่เชื่อในพระเจ้าไม้กางเขนขององค์พระเยซูเป็นพลังอำนาจของพระเจ้าซึ่งนำเราไปสู่ความรอดพ้นจากโทษของความบาปหรือได้รับชีวิตนิรันดร Now therefore for the believer and unbeliever to get along and to live in peace together is almost
it not gonna happen it difficult โอเคดังนั้นการสิ่งที่เป็นสิ่งที่ยากลำบากสำหรับผู้ที่เชื่อในพระเจ้ากับผู้ที่ไม่เชื่อในพระเจ้าจะอยู่ด้วยกันแล้วก็มีความสุขมีความสงบสุขอันนี้จะเป็นไปไม่ได้อันนี้จะเป็นไปไม่ได้ so here Jesus telling the disciple plainly that in some case the gospel will divide the family member ในที่นี้องค์พระเยซูทรงบอกกล่าวกับสาวกของพระองค์อย่างแจ่มแจ้งว่าข่าวประเสริฐของพระองค์จะทำให้ครอบครัวเนี่ยแบ่งแยก and some of the most bitter persecution would take place among the family sometimes the persecution even results in death that happen โอเคและการทำร้ายข่มขืนเนี่ยอันนี้มากที่สุดเนี่ยจะเกิดขึ้นภายในครอบครัวบางครั้งอาจจะถึงแก่ความตายซึ่งเกิดขึ้นมาจริงๆในยุคนี้เช่นเดียวกัน so the word of Jesus Christ have been more real and often seen in the daily news around the world today เราเห็นว่าคำพูดขององค์พระเยซูนี้ได้กลายเป็นความจริงมากขึ้นและเกิดขึ้นมากขึ้นตามที่เราได้เห็นข่าวประจำวันทั่วโลกทุกวันนี้ though Jesus Christ have been a Christian I'm sorry most Christians have been endured the persecution in the economy or in the social arena ถึงแม้ว่าชาวคริสเตียนส่วนมากมาเนี่ยทนทานต่อการถูกทำร้ายในทางด้านเศรษฐกิจหรือว่าทางด้านสังคม through the century millions of Christians have been give their life in the faithfulness to Jesus Christแต่หลายศตวรรษที่ผ่านมาชาวคริสเตียนจำนวนเป็นล้านเนี่ยได้ถูกทำร้ายและเสียชีวิตเพราะความเชื่อมั่นในองค์พระเยซู The persecution of the Christian even more forceful in the last 10 years and there is no day that go by without persecution of the Christian in this world เราจะเห็นว่าชาวคริสเตียนได้ถูกทำร้ายมากขึ้นในระยะเวลา10 ปีที่ผ่านมาไม่มีวันใดที่ผ่านพ้นไปโดยที่ไม่มีชาวคริสเตียนถูกทำร้ายโอเค now in the Christianity Today นี่เป็นหนังสือ Christianity Today David Barrett the World Evangelization Research Center said this ในกลุ่มของคริสเตียนของวันนี้เป็นนักศึกษาเป็นเหมือนกับหนังสือเนี่ยบอกว่าเดวิดแบรเรตเป็นผู้ซึ่งทำงานในศูนย์กลางของการวิจัยการประกาศพระวารสารของโลกพูดว่า he said in one part of the globe over 10,000 Christians have been killed every year since 1950 due to the crash with the anti-Christian mob infuriate relative and state organized death squad and so on บอกว่ามีเพียงแต่ส่วนหนึ่งของโลกเนี่ยส่วนหนึ่งนิดๆแค่นี้เองบอกว่าชาวคริสเตียน10,000 คนได้ถูกฆ่าตายทุกปีตั้งแต่1950ทั้งนี้เพราะมีการเกิดการโต้แย้งหรือว่าการปะทะระหว่างฝูงชนซึ่งต่อต้านชาวคริสเตียนแล้วก็หรือถูกทำร้ายจากญาติพี่น้องที่มีความโกรธเคืองกับความเชื่อมั่นของชาวคริสเตียนหรือว่าถูกฆ่าตายจากกองทหารที่จัดตั้งโดยรัฐบาล Now Barrett's statistics show the martyrdom increased from 35,000 in 1900 to estimate 260,000 this year สถิติของเดวิดแบรเรตได้ประกาศว่าการฆ่าของความเชื่อมั่นของชาวในศาสนาของคริสเตียนได้เพิ่มขึ้นจาก 35,000 คนในปี 1900 ในตอนนี้ในปีนี้จะมีประมาณ 26,000 คน 26,000 คนนะ 260,000 คนจะถูกฆ่าตาย so the fact that martyrdom seem to be gradually increased in our day including the widespread of the social economy and political unrest ปัจจัยสำคัญของการทำร้ายหรือว่าการถูกฆ่าฟันความเพราะความเชื่อมั่นของในทางศาสนาค่อยๆเกิดขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้นแล้วก็มากขึ้นทุกวันทั้งนี้เพราะว่าการแพร่หลายของความไม่สงบสุขก็ไม่สงบของสังคมเศรษฐกิจแล้วก็ในทางการเมืองอันนี้มันร้าวรนลุกและมันยุ่งกันไปหมดใช่ไหม Now we come to Matthew chapter 10 verse 22 and Jesus said continue said
and you will be hated by all because of my name but it is the one who endure to the end who will be saved watch this word carefully remember this word Matthew 10:22 จำคำนี้ให้ดีคำบอกว่า Matthew บทที่10ข้อ22พูดว่าคนทั้งปวงจะเกลียดท่านเพราะในนามของเราแต่ผู้ที่ยืนหยัดจนถึงวันสุดท้ายคนนั้นจะรอดวันสุดท้ายอะไรอันนี้เธอจำคำพูดกันนี้เพราะคำพูดนี้สำคัญมากจะออกมาอีกหลายครั้งthe one who endure to the end will be saved what end อันนี้จุดจบอันนี้คือจุดอันไหนอันนี้เราจะอธิบายให้ฟัง at time this have been true when the entire cultures have hate the follower of Jesus Christ ซึ่งเป็นความจริงว่าในยามที่วัฒนธรรมทั้งปวงเนี่ยจะเกลียดชังผู้ที่เชื่อในองค์พระเยซู so in the Gospel of John Jesus explained the hatred of the world toward him and the disciple even more clearly ในหนังสือของจอห์นบอกว่าองค์พระเยซูได้ทรงอธิบายถึงความเกลียดชังของโลกสำหรับมนุษย์เนี่ยหรือว่ามนุษย์ต่อพระองค์หรือว่าต่อสาวกของพระองค์เนี่ยแจ่มแจ้งมากขึ้นอันนี้ John 15:18 to 23 จอห์นบทที่15ข้อ18ถึงข้อ35องค์พระเยซูพูดเช่นนี้Jesus said if the world hate you you know that it has hate me before it hate you โอเคบอกว่าถ้าว่าโลกนี้เกลียดชังพวกท่านจงจำไว้เสมอว่าโลกนี้เกลียดชังเราก่อนโอเค now if you were of the world will love its own but because you are not of the world but I chose you out of the world because of this the world hate you นะบอกว่าถ้าหากพวกท่านเป็นคนของโลกแล้วโลกนี้จะรักท่านในฐานะที่ท่านเป็นคนของโลกแต่ตามที่เป็นอยู่พวกท่านเนี่ยไม่ได้เป็นคนของโลกเพราะว่าเราองค์พระเยซูได้เลือกท่านออกมาจากโลกเพราะฉะนั้นโลกนี้ถึงเกลียดชังท่านโอเค now and then he said remember the word that I said to you a slave is not greater than the master บอกว่าเธอจำได้ไหมเราเคยพูดกับท่านว่าบ่าวเนี่ยเธอเป็นบ่าวจะมีความเหนือกว่าเจ้านายเนี่ยเป็นไปไม่ได้เธอเป็นลูกศิษย์ฉันเป็นครูเธอจะเหนือฉันไม่ได้ if they persecuted me they will also persecute you if they kept my word they will keep you also บอกว่าถ้าว่าเขาข่มเหงทำร้ายเราคือองค์พระเยซูพวกเขาจะข่มเหงทำร้ายพวกท่านเช่นเดียวกันถ้าพวกเขาเชื่อฟังเราคือองค์พระเยซูเขาจะยอมรับฟังพวกท่านเช่นเดียวกันโอเค but all these things they will do to you for my name's sake because they do not know the one who sent me พวกเขาจะปฏิบัติต่อท่านเช่นนี้เนื่องจากว่าเขาเหล่านี้ไม่รู้จักพระองค์ผู้ซึ่งส่งเรามา Who is the one that sent Jesus It the Father God the Father ใครล่ะเป็นคนที่ส่งองค์พระเยซูคือพระบิดาพระเจ้าพระบิดาโอเค so and then he said if I had not come to spoke to them they would have not sinned but now they have no excuse for their sin because I spoke to them โอเคบอกว่าถ้าหากว่าเราไม่ได้มาและบอกให้เขาเกี่ยวกับตัวของเราคนเหล่านั้นจะไม่มีความผิดแต่บัดนี้เราได้มาและแสดงตัวให้เขาเห็นว่าเรานี่แหละคือพระเจ้าดังนั้นเขาจะไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นโอเคเขารู้นะเขาได้รับรู้แต่ถ้าเขาไม่รับอันนี้เขาจะมีความบาป so he who hate me hate the Father also ถ้าว่าเธอเนี่ยผู้ใดที่เกลียดชังเราองค์พระเยซูคนผู้นั้นจะเกลียดพระเจ้าพระบิดาเช่นเดียวกันอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก This is a terrifying thing this is not is scary อันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัว so the passage make it very clear to us that the world system or the people of the world will not like the people of God okay now ดังนั้นคำพูดเหล่านี้เป็นคำพูดที่บอกให้เราอย่างแจ่มแจ้งว่าระบบของโลกหรือว่ามนุษย์ของโลกเนี่ยจะไม่ชอบหรือว่าเขาจะเกลียดชังคนที่เชื่อในพระเจ้าเธอบอกว่าเขาอาจจะไม่เกลียดชังแต่ว่าเขาจะไม่มีความสบายใจที่อยู่ใกล้ๆกับเธอโอเค so
so why the unbeliever is so hate the believer ทำไมเหตุผลคืออะไรที่คนที่ไม่เชื่อในพระเจ้าถึงมีความรังเกียจหรือว่าเกลียดชังคนที่เชื่อในพระเจ้า why ทำไมอันนี้เธอตอบเราไม่ได้เราจะตอบให้เธอโอเค Jesus said that in 1 John chapter 5 verse 19 1 John จอห์นเล่มที่1บทที่5ข้อที่19บอกว่า we know that we are of God John said we know that we are of God and that the whole world lie in the power of the evil one เราเองเนี่ยรู้ว่าเราเป็นบุตรธิดาของพระเจ้าและคนทั่วทั้งโลกอยู่ภายใต้การควบคุมของตัวมารร้ายหรือว่าตัวปีศาจโอเค so บอกว่าtherefore those who don't know God or unbeliever they are under the power and under the control of the devil ดังนั้นผู้ใดที่ไม่รู้จักพระเจ้าหรือว่าไม่เชื่อพระเจ้าคนเหล่านี้อยู่ภายใต้อำนาจหรือภายใต้การควบคุมของตัวปีศาจเพราะว่าตัวปีศาจเป็นคนควบคุมโลกทั้งโลกโอเค that because the world under the control of the devil okay the thought of the thinking and the thinking of the unbeliever they believe that the behavior are influenced by the devil อันนี้ทั้งนี้เพราะว่าความคิดเห็นของคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้าและการกระทำของเขาอยู่ภายใต้อิทธิพลหรือว่าภายใต้อำนาจของตัวปีศาจโอเคซึ่งเป็นการควบคุม and they would hate God in turn they would hate the believer if possible they would try to destroy God and also his follower as well ถ้าคนเหล่านี้จะเกลียดพระเจ้าแล้วก็จะหันมาเกลียดผู้ที่เชื่อในพระเจ้าเช่นเดียวกันและถ้าเป็นไปได้เขาพยายามจะทำร้ายพระเจ้าและแม้กระทั่งทำร้ายผู้ที่เชื่อในพระเจ้าเช่นเดียวกันโอเค now when Jesus on earth the devil tried to destroy Jesus from the beginning and eventually it led Jesus to the cross and he died on the cross โอเคในยามที่องค์พระเยซูยังมีชีวิตอยู่ตัวปีศาจพยายามที่ทำร้ายหรือกำจัดองค์พระเยซูตั้งแต่เริ่มต้นso ในที่สุดองค์พระเยซูก็ถูกตึงและตายบนไม้กางเขน least the devil know that that was the plan of God for Jesus to die on the cross for our sin the devil is nothing but the instrument of God to accomplish the will of God โอเคแต่สิ่งที่ซาตานไม่รู้คือการตายขององค์พระเยซูบนไม้กางเขนนี้เป็นแผนการของพระเจ้าตั้งแต่เริ่มต้นเพื่อพระองค์จะได้มาตายแทนความบาปของมนุษย์ในโลกตัวปีศาจเป็นแต่เพียงเครื่องมือที่พระเจ้าใช้เพื่อนำมาเป็นทำให้ความประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จตามที่พระองค์ต้องการ so the devil hate Jesus and that why so why did the devil have to hate the believer too okay now ดังนั้นตัวปีศาจเกลียดองค์พระเยซูแต่ทำไมตัวปีศาจถึงเกลียดผู้ที่เชื่อในองค์พระเยซู why he can hate Jesus he don't have to hate me right no listen to what it is อันนี้บอกเขาตัวปีศาจเกลียดองค์พระเยซูได้แต่ทำไมเขามาเกลียดเราด้วยอันนี้โอเค look at John chapter 14 verse 20 ดูในจอห์นบท14ข้อ20 Jesus said in that day you will know that I am in my Father and you in me and I in you โอเคองค์พระเยซูทรงกล่าวว่าในวันนั้นวันต่อไปเนี่ยในวันที่หลังจากที่พระวิญญาณบริสุทธิ์มาแล้วในวันนั้นท่านจะรู้ว่าเนี่ยเราเนี่ยอยู่ในพระบิดาของเราแล้วพวกท่านอยู่ในเราจะอยู่ในท่านอันนี้พูดสวยมากคำนี้ลึกซึ้งคิดให้ดีเราพระองค์พระเยซูอยู่ในเราอยู่ในท่าน now that is the answer why the devil really hate you the reason that he hate the believer is that Jesus is reside in you and in me นี่คือคำตอบที่แท้จริงซึ่งบุคคลที่ตัวซาตานเกลียดเหตุผลที่ตัวซาตานเกลียดผู้ที่เชื่อในพระเจ้าและผู้ที่ไม่เชื่อในพระเจ้าเกลียดพวกเธอเพราะว่าองค์พระเยซูทรงสถิตอยู่ในร่างของเธอ It is not you or me that the devil want to destroy it is Jesus in you and Jesus in me that he really after to destroy okay
ไม่ใช่ตัวของเธอหรือว่าตัวของเราหรือว่าที่ตัวปีศาจหรือว่าคนที่ไม่เชื่อเขาจะทำลายแต่ที่แท้จริงแล้วคือองค์พระเยซูที่อยู่ในตัวของเธออยู่ในตัวของฉันซึ่งตัวปีศาจหรือว่าคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้าจะต้องการที่จะทำลายหรือทำร้ายโอเค now come to Matthew chapter 10 verse 22 again he said you will be hate for all by because of my name hate by all because of my name but it is the one who endure to the end who will be saved คำพูดคำนี้เราจะอ่านหลายๆครั้งนะบอกคุณคนตะเกียรติช่างพวกเธอเพราะเราแต่ผู้ที่ยืนหยัดจนถึงที่สุดจะรอด What is endure to the end mean the endure to the end คำว่ายืนหยัดจนถึงที่สุดคำนี้คืออะไรอันนี้เธอตามเราให้ดีเพราะไม่ฉะนั้นเธอจะสับสนโอเค The word but it is the one who endure to the end who will be saved It is an important word that will occur again in Matthew 24 verse 13 so remember this word Matthew 10:22 คำว่ายืนหยัดจนถึงวันที่สุดถึงจนถึงที่สุดแล้วจะรอดคำพูดคำนี้สำคัญจะบ่งออกมาอีกครั้งหนึ่งในมัทธิวบทที่24ข้อที่13ดังนั้นจงจำคำของมัทธิวบทที่10ข้อ22คำนี้ให้ดีนะ It is important of this word is that if this word is not seen in the proper context คำสำคัญของคำพูดคำนี้ถ้าเราไม่มองดูหรือคิดให้ดูเกี่ยวกับคำพูดคำนี้ตามท้องเรื่องของการเขียนแล้ว it can be used as the believer who fall by the way and did not endure to the end will not be savedโอเคถ้าเธอไม่ฟังให้ดีเธออาจจะคิดว่าผู้ที่เชื่อในพระเจ้าซึ่งหกล้มหรือว่าหล่นไปตามครึ่งทางแล้วก็วิ่งหนีไปแบบนี้เขาไม่ยืนหยัดจนกระทั่งถึงที่สุดผู้นั้นจะไม่มีความรอดอันนี้ไม่จริงอันนี้ไม่ใช่ความหมายไม่ใช่เป็นอันนี้โอเค so notice that this word is not nullify the doctrine of eternal security It must take in the context of the entire chapter to determine the meaning โอเคอันนี้เราจะเห็นว่าคำพูดคำนี้ไม่ได้ลบล้างหรือว่าโมฆะภาษาไทยโมฆะความปลอดภัยความมั่นคงในลัทธิหรือหลักความสอนของชีวิตนิรันดรของพระเจ้าซึ่งมอบให้กับเรา the salvation is simply this โอเคความเชื่อมั่นในพระเจ้าหรือว่าชีวิตนิรันดรมันอยู่ในคำพูดคำนี้ He who believe in Jesus Christ alone will have eternal life ผู้ใดคำพูดที่ง่ายๆคือเธอเชื่อในพระเจ้าองค์พระเยซูผู้เดียวเท่านั้นเธอจะมีชีวิตนิรันดรเชื่อในก็เขาพระองค์ตายในความบาปให้กับเธอแค่นั้นเองอย่างอื่นมันไม่สำคัญโอเค you will not lose your salvation no matter what ถ้าเธอเชื่อพระเจ้าเธอจะไม่ไม่สูญเสียชีวิตนิรันดรไม่ว่าเธอจะเป็นยังไงก็ตามถ้าเธอรับพระเจ้าจริงๆนะAt the immediate sense, at the time when Jesus on earth, Dr. Mickey said this ในความเห็นอันนี้สำหรับปัญหาหรือว่าความหมายสำหรับระยะเวลาในตอนที่องค์พระเยซูและสาวกยังมีชีวิตอยู่ These also refer to the fact that Jesus will be able to keep his own for at least 3-year periods of his ministry on earth.คำพูดกันนี้จะบ่งให้เห็นถึงความจริงที่ว่าองค์พระเยซูมีความสามารถที่จะป้องกันสาวกของพระองค์เองอย่างน้อยในระยะ3 ปีที่พระองค์ทำงานอยู่บนโลกโอเค now however according to this context Jesus moved on to the events that lead up toward his kingdom that is move us toward the word 23อย่างไรก็ตามถ้าเรามองดูตามท้องเรื่องที่พระองค์พูดแล้วคำพูดของพระองค์นี้จะชักนำเราเข้าไปสู่ความหมายของอาณาจักรของพระองค์ซึ่งจะนำเราเข้าไปสู่คำพูดของมัทธิวบทที่10ข้อ23เข้าไปในนั้นโอเค so which Jesus has in view the rejection which he will undergo and suffering in the tribulation period อันนี้องค์พระเยซูคาดหวังถึงการต่อต้านร่วมกับความทุกข์ยากลำบากทรมานที่จะเกิดขึ้นในหรือว่าภัยพิบัติที่ยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันสุดท้ายของโลกอันนี้มันตีความหมายไกลไปจนถึงวันสุดท้ายของโลกโอเค so อันนี้ฟังให้ดี so listen very carefully okay so
That would be the future prediction of the thing to come in Matthew อันนี้เป็นคำทำนายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตในหนังสือของ Matthew Look at Matthew chapter 24 word 1 to word 3 ดูในหนังสือของ Matthew บทที่ 24 ข้อที่ 1 หรือข้อที่ 3 Now listen Every time I would try to give you the list of the reference that I talk during the lesson okay in the Facebook ทุกครั้งที่เราอ่านเราพยายามที่จะให้บอกว่าพระคัมภีร์อันไหนที่เราใช้ใน Facebook อันในตอนกลางคืนวันเสาร์ถ้าเรามีเวลาเราจะทำให้พวกเธอพิมพ์แล้วมาดูแล้วเธอจะอ่านตามได้โอเค Matthew chapter 24 word 1 to word 3 Jesus came out from the temple and was going away and when the disciple came up and point to the temple building and said wow look at the beautiful temple ในขณะที่องค์พระเยซูเนี่ยในมัทธิวบทที่24ข้อ1ถึงข้อที่3องค์พระเยซูดำเนินออกมาจากพระวิหารสาวกของเขาก็ออกมาในตอนนั้นมันเห็นพระวิหารมีความสวยงามมากก็ชี้ให้องค์พระเยซูให้เห็นถึงความสวยงามของพระวิหาร and Jesus said to them do you not see all of these things องค์พระเยซูบอกว่าพวกท่านเห็นสิ่งเหล่านี้แล้วใช่ไหมเธอเห็นหรือเปล่า Truly I say to you not one stone here will be left upon the other which will not be torn down เราจะบอกความจริงให้แก่ท่านว่าก้อนหินหรือศิลาอันนี้ที่ตั้งซ้อนอยู่บนกลายมาเป็นพระวิหารอันนี้จะถูกโยนทิ้งหมดและจะไม่มีก้อนจะไม่เหลือก้อนหนึ่งที่จะทับอยู่ก้อนหนึ่งจะไม่มีบอกว่าจะถูกทำลายหมดทุกก้อน so in other words that it will completely destroy the temple อันนี้หมายถึงว่าพระวิหารนี้จะถูกทำลายอย่างสุดสิ้นไม่เหลืออะไรเลยนะ and then word 3 Matthew 24:3 said as he was sitting in the Mount of Olives the disciple came to him privately and saying ขณะที่องค์พระเยซูประทับอยู่บนภูเขามะกอกเทศเหล่าสาวกก็เข้าเฝ้าแล้วก็ด่าการส่วนตัวแล้วก็ทูลถามว่า listen carefully this word tell us when will this thing happen and what will be the sign of your coming and what will be the sign of the end of the age that is 3 questions อันนี้เขาสาวกถามว่าบอกพวกข้าพระองค์เถิดว่าเหตุการณ์อันนี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เหตุการณ์นี้คือพระวิหารจะล้มละลายและข้อที่1ข้อที่2อะไรจะเป็นหมายของพระองค์จะเสด็จมาอีกครั้งหนึ่งและอะไรจะเป็นหมายสำคัญของวันสุดท้ายของโลก There is 3 questions as the question said when will this thing happen which talking about the destruction of the temple that Jesus didn't answer this question okay อันนี้องค์พระเยซูไม่ได้ตอบคำถามอันนี้ที่บอกว่าเมื่อไหร่พระวิหารจะถูกทำลายโอเค now so Jesus did not answer but however when will this thing be but this event have been fulfilled in 70 AD when Roman invaded Israel and completely destroyed the templeอันนี้องค์พระเยซูไม่ได้ตอบคำถามอันนี้กับสาวกของพระองค์แต่เหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นบอกว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ซึ่งหมายความว่าการทำลายของพระวิหารซึ่งได้เกิดขึ้นตามที่พระองค์ได้ทำนายไว้ในคศ70ในยามที่โรมันมาโจมตีอิสราเอลและทำลายพระวิหารโดยที่ไม่มีเหลือสิ่งใดๆทั้งสิ้นและศิลาอันนี้ในที่นี้ไม่เหลือซ้อนทับกับสักก้อนเดียวตามคำทำนายขององค์พระเยซู These have been fulfilled okay now then and speak of the sign of his coming that would be in the Matthew 10 chapter 10 word 29 to 31องค์พระเยซูพูดเกี่ยวกับหมายสำคัญของการเสด็จมาของพระองค์อยู่ในมัทธิวบทที่24ข้อ29ถึงข้อ31 and then it said the sign of the end of the age in word 4 to word 28 and this is list the characteristic of the first half of the tribulation 1 to 4 okay and then 15 to 28 that is the second half โอเคองค์พระเยซูตอบหมายสำคัญของวันสุดท้ายของโลกหรือว่าจุดจบของโลกในมัทธิวบทที่24ข้อที่4ถึงข้อที่28
ข้อ4ถึงข้อ14เป็นบุคลิกลักษณะของครึ่งแรกของยุคภัยพิบัติของโลกและข้อ15ถึงข้อ28อันนี้เป็นยุคหลังยุคสุดท้ายในวันสุดท้ายของโลก3 ปีครึ่งโอเค now during the first half of the tribulation period Matthew chapter 24 verse 13 it said but the one who endure to the end he will be saved ในตอนครึ่งแรกของยุคสุดท้ายของภัยพิบัติของโลกนั้นในมัทธิวบทที่24ข้อ43กล่าวว่าผู้ที่ได้ยืนหยัดจนถึงวันสุดท้ายจะได้รับการรอด That is the second time we said it right we said it before ในครั้งแรกเราพูดในมัทธิวบทที่10ข้อ22ใช่ไหมตอนนี้มัทธิว24ข้อ13พูดออกมาอีกครั้งหนึ่งผู้ที่ยืนหยัดจนถึงสุดท้ายจะได้รับการรอด so the one who endure to the end is the one who endure to the end of tribulation period อันนี้ดังนั้นผู้ที่ยืนหยัดจนถึงที่สุดคือผู้ที่ยืนหยัดจนถึงวันสุดท้ายของวันภัยพิบัติของโลกวันสุดท้ายโอเค Matthew 24 verse 14 said this gospel of the kingdom shall be preached to the world to the whole world as a testimony to all nations and then the end will come โอเคข่าวประเสริฐอาณาจักรขององค์พระเยซูนี่บอกว่าพระองค์ว่าจะได้ประกาศไปทั่วทั้งโลกและเป็นพยานให้กับมวลชนชาติแล้วทั้งหมดแล้วยุคของโลกก็จะสิ้นสุดโอเค now these words have nothing to do with the present time and but that did not mean that we should not share the gospel to the world today คำพูดคำนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับในยุคปัจจุบันจะต้องเข้าใจแม้กระนั้นก็ตามความหมายอันนี้ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ควรจะนำข่าวดีไปจุนเจือให้กับคนชาวโลก notice the word said the gospel does not have to be preached to the world before the rapture of the church สังเกตว่าคำพูดคำนี้ไม่ได้หมายความว่าข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูจะต้องนำไปให้กับคนทั้งโลกก่อนที่การลอยขึ้นไปในอากาศของคนที่เชื่อในองค์พระเยซูจะเกิดขึ้นโอเค so but before the end come that indicate the end time after the tribulation period แต่ข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูจะต้องนำให้คนทั้งโลกก่อนที่ยุคของโลกนี้จะจบลงซึ่งบ่งให้เห็นว่ายุคของโลกจะจบลงหลังจากยุคของภัยพิบัติของโลกได้เกิดขึ้นโอเค so that mean that the one who endure till the end of the tribulation period will be saved it does not say that the one who endure to the end of the rapture will be saved โอเคฟังให้ดีนะอันนี้ไม่ได้หมายความว่าผู้ที่ยืนหยัดจนถึงจุดจบของภัยพิบัติของโลกจะได้รับความรอดอันนี้บอกว่าหมายความว่าผู้เหล่านั้นจะมีความรอดคำพูดคำนี้ไม่ได้พูดว่าผู้ที่ยืนหยัดจนกระทั่งถึงเวลาของการลอยของผู้ที่เชื่อในองค์พระเยซูไปพบพระเจ้าบนอากาศจะได้รับความรอดไม่ได้พูดคำนั้นโอเค now Matthew 10:23 โอเค Matthew บทที่10ข้อ23พูดว่า but whenever they persecute you in one city flee to the next for truly I say to you you will not finish going through the city of Israel until the Son of Man come บอกว่าถ้าเธอถูกข่มเหงจากที่เมืองนี้เธอจะต้องหนีไปอีกเมืองหนึ่งบอกว่าเราบอกความจริงแก่ท่านว่าท่านก่อนที่ท่านจะหนีไปครบทุกเมืองอิสราเอลพระบุตรจะมาถึงก่อนโอเค so as Jesus mentioned in Matthew chapter 10 verse 16 to his disciple ดังที่องค์พระเยซูพูดกับสาวกของพระองค์ในบทที่10 Matthew ข้อ16ว่าThey are to be wise like a serpent and innocent like dove. That was Matthew intent in the so in this word in word 23 Jesus said ดังนั้นบอกว่าเขาทั้งหลายเนี่ยองค์พระเยซูบอกว่าในมัทธิวบทที่10ข้อ16ว่าต้องเฉลียวฉลาดเหมือนกับงูใช่ไหมแต่ว่ามีความบริสุทธิ์เหมือนกับนกพิราบแต่และในที่นี้องค์พระเยซูพูดในข้อ23ว่าbut when they persecute you in one city flee to the next เนี่ยบอกว่าใช้ความฉลาดของเธอบอกว่าuse your intellectual
okay you wisdom that flee don't just sit there บอกว่าถ้าเธอใช้ความเฉลียวฉลาดถ้าเธอถูกข่มเหงในเมืองหนึ่งเมืองใดจงหนีไปอีกเมืองหนึ่ง in the day of persecution a certain danger always threaten the Christian witness ในยามยุคเวลาของการถูกทำร้ายอันตรายต่างๆจะนำความเกรงกลัวมาให้กับชาวคริสเตียนซึ่งนำข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูไปประกาศให้กับปวงชน Jesus taught the disciple that it was wrong for them to call martyrdom โอเคองค์พระเยซูทรงสอนสาวกของพระองค์ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องสำหรับสาวกของพระองค์ที่จะเข้าไปติดพันหรือว่าหรือเข้าไปหาการถูกการฆ่าโดยความเชื่อของทางของเขาในองค์พระเยซูโดยที่ไม่มีความจำเป็นอีกในหนึ่งเธอไม่จำเป็นจะต้องไปแกว่งเท้าหาเสี้ยนใช่ไหมภาษาไทยแกว่งเท้าหาเสี้ยน you don't need to do that don't swing your leg and then get the what is thorn or whatever underneath your nail okay so they were not to run toward the persecution and even remain if they had to escape a chance to escape if they could flee to the other place บอกว่าthey were to do so ถ้าเขาทั้งหลายเนี่ยเขาทั้งหลายไม่ควรที่จะวิ่งเข้าไปหาการถูกทำร้ายหรือว่าเขาทั้งหลายไม่จำเป็นที่จะรอคอยในสถานที่ที่จะถูกทำร้ายถ้าเขาสามารถที่จะหลบหนีได้ไปในที่อื่นเขาควรที่จะกระทำเช่นนั้น Now Jesus is wise and he told his man that they must not waste their Christian life You don't have to waste your life anybody โอเคบอกว่าองค์พระเยซูมีความเฉลียวฉลาดที่เกี่ยวกับบอกกับสาวกของพระองค์ว่าชาวคริสเตียนไม่ควรใช้ชีวิตที่สิ้นเปลืองโดยไม่มีความหมาย Even non-Christian you don't need to die if you don't have to โอเคถึงแม้ว่าเธอไม่อยากเป็นคริสเตียนเธอไม่ควรที่จะตายถ้าไม่ถึงเวลาที่จะตายเธอไม่สมควรที่จะตายอย่าตายโดยเปล่าประโยชน์ They must not pointlessly or needlessly throw their life away ชาวคริสเตียนเนี่ยไม่ควรที่จะละทิ้งชีวิตหรือทำลายชีวิตโดยปราศจากจุดประสงค์โดยที่ไม่มีความจำเป็น Your life each life of the Christian witness is so precious to God They were bought by the price that with the life of Jesus Christ himself that died for each one of us on the cross they are expensive ชีวิตของทุกคนของชาวคริสเตียนเป็นชีวิตที่มีคุณค่าราคาที่แพงที่สุดทุกคนได้รับการซื้อมาจากด้วยราคาที่สูงสุดคือชีวิตขององค์พระเยซูเองซึ่งตายบนไม้กางเขนสำหรับเราทุกคนดังนั้นชีวิตของเรามีค่าราคาแพงมากที่สุดคือองค์พระเยซู Therefore they must not recklessly and carelessly throw away their life ดังนั้นชาวคริสเตียนไม่ควรที่จะเป็นคนที่เสี่ยงอันตรายหรือบ้าบิดละทิ้งชีวิตของเขาด้วยความประมาทหรือว่าไม่ระมัดระวัง Now it has been said that there is sometimes more heroism in daring to fly than from the danger than in stopping to meet them โอเคมีคำพูดที่กล่าวว่าในบางกรณีเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่มีการเป็นวีรบุรุษมากกว่าที่จะหนีจากอันตรายมากกว่าที่คนที่จะหยุดอยู่แล้วก็ผจญหน้ากับอันตรายโอเค There is a real wisdom in recognize when to escape อันนี้บอกว่าเราจะต้องพึ่งพาอาศัยกับความเฉลียวฉลาดที่แท้จริงที่เรามีอยู่ว่ายามใดที่เราจะยังรู้ว่าเราควรจะหลีกหนี Courage is not recklessness There is no virtue in running needless risk โอเคความกล้าหาญไม่ใช่การเสี่ยงอันตรายด้วยความบ้าบิดโดยที่ไม่มีความชอบธรรมที่ถูกต้องโดยการรีบเร่งเสี่ยงอันตรายโดยที่ไม่มีความจำเป็นอันนี้ไม่ใช่ความกล้าหาญโอเค God's grace is not meant to protect the foolhardy but through the prudenceเนี่ยบอกพระคุณของพระเจ้าไม่ได้หมายถึงการปกป้องสำหรับผู้ที่มีความมุทะลุบ้าบินแต่ความพระคุณของพระเจ้าปกป้องผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดรอบคอบสุขุมโอเค but whenever they persecute you in one city flee to the next and Jesus said I say to you that you will not finish going through the city of the Israel until the Son of Man come เราบอกความจริงบอกว่าก่อนที่ท่านจะหนีครบเนี่ยในเมืองอิสราเอลเนี่ย
นะพระบุตรจะมาถึงก่อน now New King James said this is you shall not go over the city of Israel till the son of man be come New King James พูดเช่นนี้บอกว่าเจ้าจะไม่เดินทางผ่านทุกเมืองของอิสราเอลจนกว่าพระบุตรของมนุษย์จะมาถึง Now Dr. McGee point out that the word Israel not the world okay you will not to the Israel the city of Israel which is talking to the Israelite that mean okay so Dr. McGee สังเกตว่าในเมืองที่บนบอกมานี้ในประโยคนี้เป็นเมืองอิสราเอลไม่ใช่พูดกับคนทุกคนในโลกพูดกับอิสราเอลซึ่งบ่นถึงเมืองอิสราเอลโดยเฉพาะ until the son of man become it mean that when Jesus Christ is manifest to the nation of Israel จนกว่ามนุษย์บุตรของพระบุตรของมนุษย์จะเสด็จมาหมายถึงว่าพระองค์พระเยซูเนี่ยจะปรากฏตัวของพระองค์เองต่อชนชาติของชาวอิสราเอลIt is difficult for us to conceive that the fact that Jesus Christ would be accepted by the nation of Israel, isn't it? อันนี้เป็นสิ่งที่ยากลำบากสำหรับเราที่จะเข้าใจว่าองค์พระเยซูจะปกครองชนชาติของชาวอิสราเอลบอกว่าเขาจะเชื่อพระองค์ For there was a real division of the nation of Israel concerning Jesus Christ when Jesus as a disciple เราจะเห็นว่ามีการแบ่งแยกมากมายในเมืองอิสราเอลเกี่ยวกับองค์พระเยซูเมื่อองค์พระเยซูถามสาวกของพระองค์ในมัทธิวบทที่16ข้อ13-14 Matthew 16:13-14 said this Jesus asked who do people say that the son of man is องค์พระเยซูถามว่าคนต่างๆเนี่ยเขาว่าพระบุตรของมนุษย์นี่คือใคร and they said some said John the Baptist some said Elijah some said others Jeremiah and the prophetสาวกเขาบอกว่าบางคนก็บอกว่าพระองค์คือ John the Baptist และบางคนบอกว่าเป็น Elijah บางคนบอกว่าเป็น Jeremiah บางคนบอกว่าเป็นผู้เผยวจนะ so everybody had their own opinion about Jesus so in our day Jesus still one of the most controversial person that ever lived in this worldทุกคนมีความเห็นของตัวของเขาเองเกี่ยวกับองค์พระเยซูแม้กระทั่งในยุคนี้องค์พระเยซูยังเป็นบุคคลที่มีสร้างการโต้แย้งมากที่สุดในโลกโอเค so if they persecute you in one city flee to the next and Jesus said I said to you you will not finish going through the city of Israel until the Son of Man come ถ้าว่าเธอถูกข่มเหงจากเมืองหนึ่งจงหนีแต่ก่อนที่ท่านจะหนีครบทุกเมืองของอิสราเอลพระบุตรจะมาถึงก่อน Now this is a very difficult statement that Jesus of Jesus in the book of Matthew คำพูดคำนี้เป็นคำพูดที่ยากมากที่จะตีความหมาย Could Jesus really mean that he would return to this earth before the disciple make through all the city of Israel So if so this word would make Jesus plainly wrong in his prediction ถ้าหากว่าคำพูดคำนี้หมายความว่าองค์พระเยซูจะกลับมาบนโลกก่อนที่สาวกของพระองค์จะเดินไปทั่วทุกเมืองในอิสราเอลการทำนายขององค์พระเยซูก็จะผิดเป้าหมายโอเค so here Jesus called himself the Son of Man the phrase the Son of Man come from the Daniel chapter 7 verse 13 ในที่นี้องค์พระเยซูเรียกพระองค์ว่าพระบุตรของมนุษย์อันนี้มาจากดาเนียลบทที่7ข้อที่13ถึงข้อ14โอเค Daniel chapter 7:13-14 said and I kept looking in the night vision and behold with the cloud of the heaven one like the Son of Man coming Daniel บทที่7พูดว่า13บอกว่าในนิมิตของข้าพเจ้าคืนนั้นข้าพเจ้าเห็นผู้หนึ่งซึ่งเป็นเหมือนกับพระบุตรของมนุษย์เสด็จมาด้วยหมู่เมฆแห่งฟ้าสวรรค์ and he came up to ancient of the day and was present before him และพระองค์ก็เสด็จเข้ามาใกล้และเข้าเฝ้ากับองค์ผู้ดำรงตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ผู้นี้คือพระบิดา The ancients of the day is God the Father อันนี้พระบิดานะ and to him was given dominion glory and the kingdomสำหรับพระองค์พระบิดาก็ประทานอำนาจเกียรติสิริและปกครองอำนาจปกครองที่สูงสุดให้กับพระบุตร and all the people nation and men and every tongue might serve him และชาวโลกทุกชาติทุกภาษาจะนมัสการพระบุตร
His dominion is everlasting dominion which will not pass away and his kingdom is the one that which will not destroy พระราชอำนาจของพระองค์จะดำรงอยู่ตลอดกาลราชอำนาจที่ไม่มีวันสิ้นสุดพระราชอาณาจักรของพระองค์จะไม่มีวันถูกทำลาย so Jesus referred himself as the Son of Man being present before the ancients of the day God at which time receive the kingdom of the Father which giving to the Son โอเคอันนี้องค์พระเยซูเรียกพระองค์ว่าเป็นในนามของพระบุตรซึ่งถวายตัวของพระองค์ต่อพระพักของพระบิดาคือพระเจ้าพระองค์พระดำรงตั้งแต่ดึกดำบรรพ์และพระบิดาก็ประทานอาณาจักรให้พระองค์มาปกครอง Here in Matthew chapter 10 verse 23 Jesus said that the believer at that time will not fled through all the city of the Israel until the Son of Man come to claim his earthly kingdom that the Father gave โอเคอันนี้ในบทที่10ข้อ23องค์พระเยซูทรงกล่าวว่าผู้ที่เชื่อในพระองค์นี้จะไม่มีโอกาสหลีกเลี่ยงหนีไปในทั่วทุกแห่งในเมืองอิสราเอลจนกว่าพระบุตรของพระเจ้าเนี่ยพระบุตรคือองค์พระเยซูอีกในหนึ่งพระองค์จะมาอ้างสิทธิ์ของพระองค์ซึ่งจะมาปกครองอาณาจักรของอิสราเอลบนโลกอันนี้คือการมาของพระองค์ Those who were persecuted in one city should flee okay refer to the one who endure to the end will be saved that mentioned in the last part of the Matthew chapter 10:22 and 24:13 บุคคลที่ถูกทำร้ายจากเมืองหนึ่งหลีกหนีไปอีกเมืองหนึ่งบงให้เห็นนี้อันนี้ผู้ที่ยืนหยัดในถึงที่สุดจะได้รับการยอดบ่งในตอนท้ายของมัทธิวบทที่10ข้อ22แล้วก็มัทธิวบทที่24ข้อ13 Those who endure to the end are those who will be faithful to the end of the tribulation period who will be saved by the direct intervention of Jesus Christ coming to the earth ผู้ที่ยืนหยัดจนถึงวันวินาทีสุดท้ายคือผู้ที่มีความซื่อสัตย์จนกระทั่งถึงวันสุดท้ายของยุคภัยพิบัติของโลกผู้นั้นแหละเขาจะได้รับความปลอดภัยจากการแทรกแซงโดยตรงขององค์พระเยซูในยามที่พระองค์กลับมาบนโลกnow Matthew 24:22 said Jesus said unless those days have been cut short no life shall be saved but for the sake of the elect that they will be cut short มัทธิวบท24ข้อ22พูดว่าองค์พระเยซูทรงกล่าวว่าถ้าไม่ได้ทรงร่นวันเหล่านั้นให้สั้นลงถ้าไม่ละวันนั้นสั้นลงวันสุดท้ายเนี่ยจะไม่มีใครเหลือรอดชีวิตอยู่แต่เพื่อเห็นกับผู้ที่เชื่อในองค์พระเยซูพระองค์จะทำให้วันสุดท้ายนั้นสั้นลง but so he who endure to the end and preserve through the tribulation will be delivered by the Messiah ดังนั้นผู้ที่ยืนหยัดตรงวันสุดท้ายเนี่ยจะถูกได้รับการปลอดภัยโดยการองค์พระเยซูจะมาช่วยให้เขาได้รับการปลอดภัย During this time the people will keep running from city to city โอเคมนุษย์เนี่ยจะวิ่งหนีหลบหนีในยามนั้น but the persecution of the time will be short period because it will be only the duration of the second part of the 3.5 year of tribulation ระยะเวลาถูกลดน้อยลงเพียง3 ปีครึ่งในยุคภัยพิบัติวันสุดท้ายของโลก so here Jesus said when they free from one city to city it mean that they will not have to free to all until the Son of Man come อันนี้อีกในหนึ่งว่าคนเหล่านี้จะไม่จำเป็นจะต้องวิ่งหนีไปจากเมืองหนึ่งจนหมดในอิสราเอลแต่พระองค์จะมาก่อน It is true that the end of tribulation with the second coming of Jesus Christ there will be the mass conversion of the nation of Israel so all the Israel shall be saved as Romans chapter 11 verse 26 อันนี้said อันนี้บอกว่าจะเป็นความจริงว่าในจุดจบของวันภัยพิบัติของโลกและเมื่อวันนั้นแหละอิสราเอลทั้งหมดจะรอดและในการเสด็จมาขององค์พระเยซูครั้งที่2ฝูงชนมหาศาลของชาวอิสราเอลจะหันกลับมารับองค์พระเยซูในโรมันบทที่11ข้อ25กับข้อ26ซึ่งบอกว่า so that you will so I will tell you the mystery okay
for do not be uninformed my brethren to be uninformed the mystery so that you will not be wise in your own estimation บอกพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าไม่อยากให้ท่านไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่ลึกลับซับซ้อนอันนี้เพื่อว่าท่านจะไม่ทะนงตน but the partial hardening has happened to Israel until the fullness of Gentile is come แต่อิสราเอลเนี่ยจะมีแข็งกระด้างจนกว่าชนชาติของอิสราเอลชนชาติของคนต่างชาติคือพวกเราได้เข้ามาครบจำนวนแล้ว and so is Israel will be saved just as is written the deliverance will come from Zion and he will remove ungodliness from Jacob ดังนั้นเมื่ออิสราเอลทั้งหลายจะรอดตามที่เขียนไว้ว่าองค์ผู้ช่วยกู้ให้จะเสด็จมาจากไซออนและพระองค์จะกำจัดความอธรรมให้พ้นจากยาโคบ so there will be a national turning to Jesus Christ at the cross of tribulation for the Israelite ในจะมีฝูงชนของชาวอิสราเอลที่จะเข้ามารับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าของเขาในจุดจบของภัยพิบัติของโลก for those events will prepare them to believe in Jesus is the Messiah that they have been missing on the first time เพราะว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้จะเตรียมชาวอิสราเอลทั้งหลายมาเชื่อในองค์พระเยซูว่าเป็นพระคริสต์ซึ่งเขาทั้งหลายได้รอคอยมาและได้พลาดพลั้งจากการยอมรับพระองค์ในครั้งแรกที่พระองค์มา and they will be ready to receive him on the second coming and establish a kingdom on earth as a God has promised for them for their forefather from the beginning เขาเหล่านั้นพร้อมแล้วที่จะยอมรับองค์พระเยซูในการมาครั้งที่สองซึ่งเพื่อจัดตั้งอาณาจักรของพระองค์บนโลกตามที่พระบิดาได้สัญญากับบรรพบุรุษของชาวอิสราเอลตั้งแต่เริ่มต้น now you know the mystery it is the time to accept Jesus Christ into your heart to be your God today and now there is no need to wait till tribulation period would you agree with me อันนี้บอกว่าในยามนี้ว่าท่านรู้ถึงความลับอันนี้แล้วถึงเวลาที่เป็นเวลาที่เราท่านเนี่ยควรจะรับองค์พระเยซูเข้าในดวงใจของท่านเป็นพระเจ้าของท่านสำหรับท่านในวันนี้และเดี๋ยวนี้เพราะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องรอคอยถึงยุคของภัยพิบัติที่จะมาถึงโลกก่อนที่เราจะรับองค์พระเยซูอันนี้ท่านเห็นด้วยกับเราหรือเปล่าอันนี้ thank you for listening God bless you and have a good day ขอบคุณมากที่ฟังพระเจ้าอวยพรสวัสดีวันนี้ยาวสักนิดสวัสดีโอเค